โอ้หลานของยายหลานเอ้ยทำไมนอนท่านั้นล่ะลูกเดี๋ยวเขานึกว่าหลานเป็นโปลิโอโอ้โหหลานโกบอไปแล้วบอไปแล้วนอนดีๆก็เมื่อกี้ก็ยังนอนดีๆอยู่นี่เป็นไรเป็นอะไรโอ้ตาดูตาเป็นไรเป็นไรหรือเปล่าข้าวปลาก็กินนิดเดียวเอาเนี่ยอ้วนก็อ้วนจริงนอนปกติแล้วอะ